โป๊ะแตกซีเรียอิรักใช้สหรัฐโจมตีช่วยกลุ่มติดอาวุธด้วยอิหร่านขู่ว่าถ้าสหรัฐโจมตีดินแดนของตนหรือเรือรบของตนก็จะตอบโต้โจมตีฐานทัพและเรือรบสหรัฐในตะวันออกกลางเช่นกันสหรัฐจึงครวญว่างั้นเราจะไม่โจมตีดินแดนอิหร่านแต่จะโจมตีอิรักและซีเรียแทนเพื่อตีวัวกระทบคราดสื่อโทรทัศน์ช่อง13อิสราเอลรายงานว่าจอร์แดนอนุญาตให้เครื่องบินรบสหรัฐบรรทุกระเบิดราว85ลูกบินจากฐานทัพและน่านฟ้ามุ่งไปโจมตีดินแดนชาติเพื่อนบ้านที่เมืองอันบาเมืองอันกออิมทางตะวันตกของอิรัก3แห่งและภูมิภาคอันบูคามันและอันมายาดีนของซีเรีย4แห่งต่อมาหัวหน้าฝ่ายความสัมพันธ์ต่างประเทศของสหรัฐยอมรับว่าเราทำผิดพลาดโดนเจาะข่าวกรองรั่วไหลทำให้เป้าหมายส่วนใหญ่ถอนตัวออกไปหมดแล้วเราไม่รู้จริงๆว่ากลุ่มติดอาวุธเสียชีวิตหรือบาดเจ็บไปกี่คนหน่วยข่าวกรองนักรบอิรักโปรอิหร่านเจาะเข้าระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสหรัฐจึงทราบวันเวลาสถานที่การโจมตีล่วงหน้าขนย้ายกำลังและทรัพย์สินออกไปได้แทบทั้งหมดสำนักข่าวอัลจาซีรารายงานว่าผลการโจมตีของสหรัฐไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกหรือคลังอาวุธของกองกำลัง IRGC อิหร่านเสียหายแต่ที่โป๊ะแตกคือกองทัพอิรักไม่พอใจสหรัฐอย่างมากที่โจมตีคลังอาวุธของตนที่ใช้สำหรับปราบปรามกลุ่มติดอาวุธไอซิสนายพลยาราซูลอับดุลราโฆษกผู้บัญชาการทหารสูงสุดกองทัพอิรักแถลงว่าการโจมตีทางอากาศของสหรัฐถือเป็นการละเมิดอธิปไตยของประเทศและบ่อนทำลายส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความมั่นคงและเสถียรภาพในอิรักและภูมิภาคกระทรวงต่างประเทศอิรักเรียกตัวทูตสหรัฐไปชี้แจงตำหนิโดยทันทีสื่ออิรักรายงานว่าการโจมตีของสหรัฐต่อกองทัพอิรักเพื่อสกัดการปราบปรามกลุ่มติดอาวุธไอซิสที่ได้ประโยชน์จากการโจมตีของสหรัฐดังนั้นฐานทัพสหรัฐในคูเวตจะเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตามกฎหมายสำหรับการโจมตีของอิรักกระทรวงกลาโหมซีเรียแถลงว่าพื้นที่ถูกโจมตีโดยกองทัพสหรัฐนั้นกองทัพซีเรียกำลังต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธไอซิสที่หลงเหลืออยู่เป็นการยืนยันต่อชาวโลกว่าสหรัฐเป็นผู้สนับสนุนกลุ่มติดอาวุธไอซิสและกำลังพยายามทุกวิถีทางที่จะช่วยเหลือพวกนี้ในซีเรียและอิรักลดความสามารถของกองทัพที่ปราบปรามกลุ่มติดอาวุธกระทรวงการต่างประเทศซีเรียแถลงว่าสหรัฐเป็นสาเหตุหลักของความไม่มั่นคงทั่วโลกและกำลังคุกคามสันติภาพความมั่นคงระหว่างประเทศสื่อซีเรียรายงานว่าหลังสหรัฐโจมตีซีเรียก็มีการเอาคืนสวนกลับตอบโต้ทันทีโดยยิงขีปนาวุธลึกลับโจมตีฐานทัพเถื่อนสหรัฐเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ในแหล่งน้ำมันอันโอมาพร้อมการระเบิดอย่างรุนแรงภายในฐานทัพเถื่อนสหรัฐในแหล่งก๊าซโคนิโคทางตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดเดียเอซซอร์ของซีเรียทำให้ฝ่ายสหรัฐเองก็สูญเสียหนักเช่นกันอิหร่านแถลงว่าการโจมตีของสหรัฐละเมิดอำนาจอธิปไตยของซีเรียและอิรักพร้อมเปรยว่าเป็นความผิดพลาดเชิงยุทธศาสตร์ที่จะเพิ่มการมีส่วนร่วมโจมตีของประเทศในภูมิภาคนี้ตั้งแต่ปี 2555 สมัยรัฐบาลโอบามามีการก่อตั้งกลุ่มติดอาวุธไอซิสเพื่อบ่อนทำลายหวังโค่นล้มรัฐบาลอัลอาซาดของซีเรียแต่ปี 2557 กองทัพรัสเซียยกทัพอากาศมาช่วยทิ้งบอมกลุ่มติดอาวุธไอซิสจนปุ๋ยชีวภาพเกลื่อนทะเลทรายปี 2564 ริชาร์ดแบล็กวุฒิสมาชิกรัฐเวอร์จิเนียของสหรัฐเคยประกาศว่ากลุ่มติดอาวุธไอซิสและกลุ่มติดอาวุธอื่นๆ เช่น FSA เป็นทหารรับจ้างของสหรัฐที่จ่ายเงินเดือนให้กองกำลังติดอาวุธทุกคนในซีเรียมอบอาวุธและรถบรรทุกให้พวกนี้วิเคราะห์ว่าแท้จริงแล้วกลุ่มติดอาวุธไอซิสก็คือหน่วยลับและทหารรับจ้างของอิสราเอลอเมริกันเพราะทุกครั้งที่ไอซิสกำลังจะพ่ายแพ้ในการสู้รบกับกองทัพซีเรียเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์ของสหรัฐจะโผล่มาช่วยเหลือโจมตีฝ่ายรัฐบาลทุกครั้งพร้อมทิ้งอาวุธทางอากาศให้กับกลุ่มติดอาวุธไอซิสอีกด้วยขณะนี้จึงกำลังพยายามทุกวิถีทางที่จะช่วยเหลือกลุ่มพวกนี้เพื่อลดความสามารถของกองทัพซีเรียและอิรักแต่ไม่กล้าโจมตีโดยตรงดินแดนอิหร่านที่ไม่เสียหายอะไรเลยเพราะรู้ทันล่วงหน้าไป 91 แน่นอน
ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจโดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ข่าวต่อไป